ace clutch. He's an absolute monster. Just when you fight. ดีใจนะแล้วก็เอาจริงๆก็มีโอกาสได้ไปแบบว่าเจอแบบเพลเยอร์ทั้งหมดที่อยู่ในแปซิฟิกลีกอ่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเรากลับไปเจอคนเก่าๆผู้เล่นเก่าๆที่เคยแข่งกันมาอยู่แล้วที่แบบมันให้ความรู้สึกแบบย้อนวานๆไปเมื่อแบบ2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยถ้าสำหรับตัวพี่อ่ะพี่รู้สึกว่ามันเหมือนกลับมาอยู่ในที่เคยเป็นที่ของเรามากกว่าความกดดันเท่าเดิม2 ปีที่แล้วรู้สึกยังไงตอนนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมเวลาแข่งหรือว่าเวลามีโอกาสได้แข่งก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ทะเยอทะยานแล้วก็ขวายคว้าแชมป์เหมือนเดิมครับถ้าเป็นชุด Ascension อ่ะกลับไปถ้าเป็นชุด Ascension เราจะมี Juicy กับ Nep เนาะถ้าเป็นชุดนั้นอ่ะโอเคพี่สามารถตอบได้เลยว่าเต็ม 100% ว่าเราพร้อมแน่นอนเพราะเราซ้อมกันมาเป็นปีเลยแต่พอเป็นชุดนี้ที่2ผู้เล่นใหม่เพิ่งเข้ามาจอยมีเยเข้ามามีอีโกอิสเข้ามาทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบเราเพิ่งมีเวลาซ้อมแล้วก็อยู่ในช่วงที่ต้องปรับตัวจูนกันให้ติดให้เร็วที่สุดซึ่งเวลาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าพอเราต้องเข้าแฟรนไชส์เราต้องเข้าไปอยู่ในลีกเขาเนี่ยมันมีเรื่องของเอกสารเรื่องของการที่ต้องมาอยู่เกาหลีมีต้องไปทำวีซ่าเอกสารเยอะแยะมากมายมันทำให้เวลาของเราในการซ้อมก็น้อยลงทั้งที่เราควรจะซ้อมได้1 เดือนเต็มมันก็เหลือแค่15 วันเอาจริงๆก็ยังตอบว่าพร้อมได้ไม่เต็มปากแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีครับตึงที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคู่แรกเลยน่าจะเป็น T1 ที่รู้สึกว่าน่าจะรับมือยากที่สุดละในกลุ่มเราเพราะอย่าง GE หรือ Zeta เนี่ยทางทีมพี่คิดว่าค่อนข้างรู้มือแล้วก็ซ้อมกันมาในระดับหนึ่งทำให้แบบน่าจะพร้อมกว่าที่จะเจอ T1 ครับผมก็คิดว่า T1 น่าจะตึงมือที่สุดในรอบกลุ่มสเตจครับจุดแข็งก็น่าจะต้องซ้อมกันอีกสักพักหนึ่งมันถึงจะเห็นชัดว่าจุดแข็งเราคืออะไรแต่ถ้าเอาเป็นตอนนี้เนี่ยที่คิดว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็จุดแข็งมากๆของบีดน่าจะเป็นของเรื่องชื่อของนักกีฬาในทีมที่ค่อนข้างข่มขวัญศัตรูได้ในระดับหนึ่งโดยเฉพาะแบบสแกรี่นี่ทุกคนในลีกก็รู้อยู่แล้วเราก็เคยชนะหลายๆทีมมาเคยแข่งกับหลายๆคนมาค่อนข้างจับตามองเราอยู่แล้วแล้วเรามีเยเข้ามาอีกก็ค่อนข้างแบบให้ Impact ให้ Power กับทีมก็อาจจะใช้ในการข่มขวัญศัตรูได้ครับบวกกับมีเคซี่กายมีเดยอนที่ชนะ Ascension มาด้วยแบบฟอร์มที่โดดเด่นคิดว่าชื่อของผู้เล่นนี่แหละน่าจะเป็นจุดแข็งที่ทำให้หลายๆทีมอาจจะมือสั่นตอนเจอบีดได้ครับ Now we have a lot of Bleed fans who are very happy seeing how they're doing, and of course a lot of supporters for Scary, who is from Thailand himself. In the side itself, Boombot going to be cleared out. Then now there's going to be 2 players here. Sun goes across, Scary guns them down. Tornek go off screen, will find Crazy Guy. Look at Scary getting the read, and he loves to look at the position. And yeah, Scary swings out of the smoke, guns him down. Blink and you miss it. You got 1 kill, but it's nowhere good enough. The push out, time on a Crystal. Plays it patiently, he swings back in, but 12 seconds, and they can just scatter to the wind. The fault line will connect. He's got the spike, he's gonna TP across the map. Can he get it in time? 5 วิ 4 วิ3 วิ 2 วิทันเวลาพอดี For the brink. He's gonna check 1, gets the headshot, and he gets the ace! Scary, the hometown hero! Drags it across the line in an impossible round! 13-9, he gets it done, and the crowd goes wild. I am lost for words, Achilles. What a way to end our first map here. ครับก็อยากจะฝากตามเชียร์บีดอีสปอร์ตด้วยนะครับทั้งแฟนคลับคนไทยแล้วก็แฟนคลับต่างชาตินะครับก็รู้แหละว่าหลายๆคนก็คงคาดหวังว่าฟอร์มของบีดจะต้องออกมาโหดแน่เลยเฮ้ยมีสแกรี่เว้ยมีเคซี่กายมีเยมาจอยฟอร์มมันจะต้องดีมากแน่ๆก็ขอบคุณที่ทุกคนคาดหวังแล้วก็มองไปแบบนั้นแต่ว่าเอาจริงๆในเรื่องของฟอร์มจริงๆที่ซ้อมเนี่ยเราก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแล้วก็มีหลายอย่างที่เราต้องพัฒนาบวกกับปัญหาใหญ่ที่ตอนนี้ทางทีมพี่พบเจอน่าจะเป็นเรื่องของทางไมซ์เซ็ตของทางฝั่งผู้เล่น NA เขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งทางฝั่งเอเชียเราก็จะคิดอีกแบบหนึ่งทีนี้ต้องมาจูนกันก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาที่หวังว่าจะทำดีขึ้นก่อนที่เราจะแข่งนะครับผมยังไงก็
ขอบคุณที่คาดหวังในพวกเราก็จะทำเต็มที่ครับแล้วก็หวังว่าจะทำผลงานมาได้ดีครับผม Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head. น้องๆที่อยากเป็นนักกีฬาสปอร์ตนะครับในรุ่นที่มาหลังจากพี่นะคือน้องๆต้องเข้าใจว่ากีฬาสปอร์ตเนี่ยอาชีพที่เราต้องเริ่มตั้งแต่เราอายุประมาณ16 17 18 19 20ใช่ไหมทุกคนต้องใช้ความรับผิดชอบใช้ความมีวินัยค่อนข้างสูงในการจัดการชีวิตตัวเองที่พี่ต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะไอ้ช่วง17ถึง20เราเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรามีการเรียนด้วยเว้ยทุกคนเราไม่ได้แบบมานั่งเล่นเกมอ่ะเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบที่ต้องเรียนหนังสือด้วยความรับผิดชอบค่อนข้างสูงในการจัดเวลาแบ่งเวลาให้ชัดเจนพี่ก็คอยแนะนำน้องๆหลายๆคนตลอดที่มาปรึกษาพี่ในเรื่องของการว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเป็นนักกีฬาสปอร์ตอ่ะแต่ผมดรอปเรียนดีไหมเพราะแบบผมอยากมาทุ่มเทกับตรงนี้ซึ่งพี่ก็อยากบอกกับน้องๆทุกคนว่าอาชีพ e-sport เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างสั้นแล้วก็โอกาสที่จะเข้ามาได้เนี่ยแล้วเป็นผู้เล่นระดับสูงได้เนี่ยมันค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ที่น้อยเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากให้ทุกคนมีแผน B เอาไว้แบบไม่อยากให้ทิ้งแผน B ออกไปถ้าเกิดเราแข่งมันไม่ได้จริงๆมันไม่ประสบความสำเร็จจริงๆอย่างน้อยเรามีแผน B ที่ยังสามารถเอาชีวิตรอดที่ยังสามารถเอาในส่วนของตรงเนี้ยมาหารายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวหรือเลี้ยงดูตัวเองได้ในอนาคตแต่ถ้าเกิดเราทิ้งการเรียนไปเลยแล้วเรามาทุ่มตรงนี้เต็มที่แล้วเราไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยทีนี้ชีวิตเรามันจะเป๋ไปเลยนะซึ่งพี่ก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้นเพราะตัวพี่เองตอนที่พี่ตัดสินใจพี่ก็ตัดสินใจที่จะเรียนจนจบมาเหมือนกันถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปไม่ได้จริงเราก็มีตรงนี้ในการหาเลี้ยงชีพได้สิ่งที่พี่พูดไปหรือสิ่งที่พี่เคยตัดสินใจในชีวิตมันก็อาจจะไม่สามารถตอบแทนสถานการณ์ของชีวิตน้องได้เช่นอะไรเช่นสมมุติถ้าน้องแข่งไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วอยู่ดีๆมีออฟเฟอร์จากโซน NA มาเลยดิวน้องไปเลยแบบให้น้องไปเล่นในเงินเดือนแบบ 300,000 500,000 1 ปีอย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะแนะนำให้ดรอปไปเลยแต่ถ้าเกิดมันยังไม่มีโอกาสแบบนั้นก็โอเคพี่ก็ยังคงแนะนำว่าให้มีแผน B อยู่นะครับมีวินัยมีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีครับผมครับก็อยากจะฝากไว้เท่านี้ครับ